ประมาณสัก3-4 ทุ่มเขาก็ยังเสียงคนเคาะเขาก็เห็นน้ำเหลืองๆไหลเข้ามาในบ้านแล้วตอนจบมันเอาชุดแดงมาใส่แล้วก็เอาตุ๊กตามาถือเป็นลูกอย่างเงี้ยกูจะร้องไห้เมื่อกี้จริงกดแชร์และ Subscribe รักแฟนเพจ Facebook ด้วยก็รักด้วยรักเปิดไปรักใส่ชุดนอนแบบนี้จะเป็นรายการอะไรไปได้นอกจากโวยนอนไม่หลับซึ่งปกติเนี่ยโวยนอนไม่หลับเราก็จะคุยเรื่องปัญหาหัวใจใดๆ1 2 3 4แต่ว่าวันนี้เนี่ยจะเปลี่ยนธีมค่ะทุกคนคือให้เข้าคอนเซปต์กับคำว่านอนไม่หลับของจริงพอเรานอนไม่หลับจากอะไรบ้างเวลาดูหนังผีเวลาได้ยินเรื่องผีอยู่ในหูก็คือนั่นแหละวันนี้เราจะมาเล่าเรื่องผีกันเพราะเคยทำเทปอยู่กับผีเทปหนึ่งแล้วมีคนบอกว่าเฮ้ยอยากให้ทำเทปผีเต็ม1 เทปแล้วก็จะดูว่าแต่ละคนที่เคยเจอผีเนี่ยมันทำให้นอนไม่หลับยังไงบ้างซึ่งเรานะคะได้ทำการตั้งโพสต์ใน Facebook ว่าใครนะคะที่มีประสบการณ์เรื่องผีที่เข้มข้นเราให้ส่งเรื่องเข้ามาแล้วเราก็จะคัดเลือกแต่ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาขึ้นเตียงคุยเรื่องผีกันสักนิดนึงว่าแต่ละคนมีประสบการณ์อะไรบ้างเราแค่3 คนก่อนโอเคไปค่ะเราเชื่อว่าผีมีจริงขนาดไหนคิดว่ามีแบบเป็นพลังไม่งั้นมันที่เป็นการกูคิดว่าเป็นพลังงานจริงๆป้ากูกลัวคือหมายถึงว่ากลัวแต่ว่าดูเรื่องผีได้ฟังเรื่องผีได้หมดเลยแต่ว่ากลัวผีชาติไหนที่เธอกลัวที่สุดผีไทยน่ากลัวที่สุดสำหรับกูผีไทยใช่ผีไทยน่ากลัวสุดแต่ว่าหนังฝรั่งก็ทำน่ากลัวญี่ปุ่นก็น่ากลัวมึงแต่กูรู้สึกว่าหนังฝรั่งของแบบหนังผีฝรั่งอ่ะกูรู้สึกเหมือนเป็นปีศาจไม่ได้เป็นผีจะเป็นซินมันจะมีความแบบมันไม่ใช่ความรู้สึกหลอนอ่ะใช่ปะเพราะว่าของผีไทยมักจะมีสตอรี่แบบว่าค่อยๆไล่มามีการแบบผูกจิตต่อกันคือสิ่งกว่าที่เขาจะมาเป็นผีได้อ่ะเขาผ่านอะไรมาก่อนวันนี้ก็จะมาฟังเรื่องของจากทางบ้านว่าเขาเจอเรื่องอะไรกันบ้างที่ทำให้เขาแบบเฮ้ยนอนไม่ลงนอนไม่หลับกันไปใช่เพราะตามสายแรกกันไปก่อนค่ะไปค่ะสวัสดีคุณจ้ำค่ะอันนี้นะคะคุณจ้ำนะคะคือบอกเลยว่าได้ข่าวชื่อเสียงเรียงนามมาว่าเขาเป็นคนที่เคยเจอผีมาก่อนแล้วเป็นคนที่เล่าเรื่องผีได้แบบว่าถึงผีมากจริงๆแล้วถ้าพูดถึงสิ่งที่แบบใกล้เคียงที่สุดเนี่ยก็คือเคยมีอยู่เรื่องนึงซึ่งก็เจอที่คณะเนี่ยในคณะเราก็จะแบบมีโซนที่เป็นโซนใต้ถุนตึกใช่ไหมที่เป็นโซนทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยผมจะชอบมีบางวันที่บอกว่าตอนแบบเที่ยงคืนตี 1เนี่ยเราจะชอบได้ยินเสียงหมาหอนเลยมันจะมีแก๊งหมาอยู่แก๊งหนึ่งซึ่งเหมือนเป็นหมาจรนี่แหละมีอยู่มัน10 กว่าตัวคือเป็นแบบแก๊งแบบหมาเจ้าถิ่นเลยมากสมัยนั้นอะไรเงี้ยเคยไปฟังจากผู้ที่คนหนึ่งมาว่าเขาบอกว่ามันมีเรื่องเล่าว่าในก่อนเนี่ยตรงแต่แถวของสารพัดเที่ยวเนี่ยมันจะมีบางวันที่เหมือนแบบตอนเที่ยงคืนเนี่ยมันจะมีคล้ายขบวนแห่ศพเลยและเหมือนเขาบอกว่าจะแห่จากตอนเนี่ยเที่ยงคืนแล้วจะแห่ตั้งแต่สาราพัดเที่ยวเนี่ยแล้วมันจะผ่านตรงหน้าคณะเราแล้วก็ไปจบอยู่ที่ประมาณหอนาฬิกาไอ้ดีเทลเนี่ยนะเราไม่แน่ใจนะเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยพอเวลาผ่านไปเนี่ยมันจะขบวนเนี่ยมันก็จะแห่อยู่อย่างเงี้ยแต่ว่าแค่บอกไม่ใช่คนเนี่ยอะไรเงี้ยก็เป็นแบบนั่นแหละก็เลยเป็นเหตุให้หมาเนี่ยชอบเห่าตอนที่คืนซึ่งเนี่ยนะครับมันก็เคยมีวันเลยครับที่ผมเคยมาจากปี 1 เทอม 1เลยปั่นจักรยานตอนขาไปเนี่ยเหมือนหมาแกงนั้นก็อยู่คือแบบว่าเขาไปทำอะไรกันสักอย่างอยู่ก็คือโล่งแล้วเห็นพอขากลับมาเนี่ยก็คือผมว่าเราแม่งอยู่แบบเทียบเลยแบบ10 กว่าตัวเหมือนมันนั่งแต่นิ่งเลยแล้วทุกตัวเนี่ยค่อยๆมองจากซ้ายแล้วก็แบบหันมองไปทางขวาเรื่อยๆทุกตัวคือหันเหมือนมองสิ่งเดียวกันแต่ว่ามันไม่มีอะไรหรอใช่แล้วสักพักเนี่ยไอ้ตัวที่อยู่ใกล้ประตูที่สุดเนี่ยมันก็เริ่มหอนเลยแล้วทุกตัวมันก็ค่อยๆหอนตามมาเรื่อยๆใช่แล้วพี่จ้ำมึงไงวะก็พอมันเริ่มหอนเนี่ยผมก็รีบปั่นแล้วผมยืนนึกภาพว่าเราเห็นอะไรภาพมันชัดมันเป็นอย่างเงี้ยใช่ลายเดียวกันมองอะไรไม่รู้แล้วก็หันไปอย่างเงี้ยหนูอย่าได้มองไปทางไหนที่ไม่มีแม่นะคะขอบคุณนะจ๊ะโอเคค่ะพี่จ้าบ๊ายบายไว้เจอกันนะโอเคค่ะบ๊ายบายจ้าคุณนุ่นใช่ไหมคะคุณนุ่นค่ะใช่ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเสียงใสมากน้องทีมงานบอกว่าคุณนุ่นต่อสายมาจากสิงคโปร์เลยเหรอคะใช่ค่ะไกลมากเลยค่ะ
ถ้าเป็นเล่าเรื่องผีเป็นผีที่อยู่สิงคโปร์หรือผีที่อ ผี ยู่ ไท ไท ย ย คะ ผีสิงคโปร์สิคะ อุ้ยผีอินเตอร์มาก โอเคค่ะ เรื่องเราเป็นยังไงคะ ที่อยู่เนี่ยนะคะมันจะอยู่ที่บาด็อกเรเซอร์วอร์ใช่ไหมคะ เป็นอ่างเก็บน้ำใหญ่ๆสวยๆแห่งหนึ่งในสิงคโปร์ซึ่งคนเนี่ยเขาชอบไปดูพระอาทิตย์ตกดินกันชอบไปวิ่งออกกำลังกายแถวนั้นอะไรอย่างเงี้ยมีคนชอบไปกระโดดน้ำฆ่าตัวตายด้วยมันเป็นข่าวดังในสิงคโปร์ใช่ไหมเรื่องมันก็คือตอนนั้นมันมีแม่ลูกคู่นึงระยะเขาก็ทำงานบ้านทุกอย่างดูแลลูกคนเดียวเครียดเลยไม่มีเวลาดูแลตัวเองด้วยสามีเขาว่านอกใจสุดท้ายเนี่ยตัวภรรยาเขาก็เลยฆ่าตัวตายแล้วเอาลูกไปด้วยแต่เลือกที่จะใส่ชุดแดงแบบใส่เดรสสีแดง เขาว่าอุ้มลูกไปกระโดดน้ำหรอ ใช่ก็คือแบบว่าตายแบบตายด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยเพื่อนเรามันทำ YouTube มันก็หาคอนเทนต์ไปลงเนี่ยออกปะที่ฝรั่งเมื่อก่อนอ่ะมันจะชอบมีคอนเทนต์แบบล่าท้าผีหรือแบบพาไปแอดเวนเจอร์ตามที่ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยมันก็แบบว่าไปแล้วก็ให้เพื่อนมันเป็นคนถ่ายวิดีโอให้ตอนตี 2มันก็ไปเล่าว่าเหตุการณ์เนี้ยมันเกิดอย่างนี้นะคะแล้วทีนี้เนี่ยตามสไตล์คนสิงอ่ะมันก็จะชอบวิพากษ์วิจารณ์ว่าเนี่ยเป็นผู้หญิงนะไม่ควรทำแบบนี้เลยถ้าฆ่าตัวตายมันก็แพ้สิอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนจบอ่ะมันอ่ะเอาชุดแดงมาใส่แล้วก็เอาตุ๊กตามาถือเป็นลูกจำลองภาพด้วยแล้วมันก็มีโมเมนต์ที่แบบมันก็กะให้ตลกใช่ไหมเลอี้คนที่ถือกล้องอ่ะมันก็ไม่รู้สึกตลกแหละมันก็แบบมึงแบบนี้จะดีเหรอพอไหมกลับไหมมึงเจ้าของช่องก็พูดใส่กล้องว่ามึงกลัวเหรออะไรเงี้ยไม่มีอะไรหรอกมึงกลัวเหรอปรากฏโทรศัพท์ดับพอดีอีตากล้องมันก็เบาใจว่าจะได้เป็นข้ออ้างกลับไปเอาแบตอย่างเงี้ยพอกลับไปมันก็กลับไปคือคอนโดมันอยู่แถวนั้นใช่ไหมก็กลับไปเอาแบตสำรองกันเจ้าของช่องอ่ะมันก็ยังใส่ชุดแดงอยู่เนอะแม่ทีเนี้ยอีตากล้องก็เข้าไปในคอนโดหาแบตสำรองหันกลับมาอีกทีมันเจ้าของช่องอ่ะหลับไปแล้วเว้ยแบบผอยหลับไปอะไรเงี้ยแต่อยู่ๆอ่ะละเมอร้องเพลงจีนออกมาแบบหลอนๆเหมือนเพลงกล่อมลูกอีตากล้องก็แบบอีสัตว์กูไม่อยู่แหละลงไปดูดบุหรี่ข้างล่างก่อนเสร็จโทรศัพท์ดังอีเจ้าของช่องอ่ะโทรมามึงอยู่ไหนมึงทิ้งกูทำไมกูรออยู่ที่บาด็อกเรเซอร์วอร์อยู่เลยเต้นอยู่คนที่อยู่ข้างบนอ่ะคือใครอะไรอย่างเงี้ยอีตากล้องเลยอีเหี้ยช่างแม่งกูกลับบ้านเลยไอ้สัตว์อะไรอย่างเงี้ยคือไม่รู้ยังไงเจ้าของช่องบอกว่ามันก็บอกว่ามันอะเต้นอยู่ใช่ไหมรู้ตัวอีกทีก็คือตื่นมาบนพื้นคือสลบไปตอนไหนไม่รู้แต่ว่าดูนาฬิกาเป็นเวลาตี 3 นาทีแบบ3:03อย่างเงี้ยแล้วรอบข้างก็ไม่มีใครเลยรถสักคันก็ไม่มีวิ่งผ่านมันก็แบบอีเหี้ยอะไรวะแล้วมันก็นอนอยู่คนเดียวในชุดแดงนั่นแหละสรุปก็คือไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลิกทำไปละช่องเลิกทำไปละช่องเชิงเหี้ยอะไรไม่รู้น่ากลัว คุณนุ่นแต่อย่างนี้ก็คือเป็นการลบหลู่เขาไงใช่ไหมมันก็เลย โหดเลย อันนี้โหดเลยขนลุกมากแม่กูจะร้องไห้เมื่อกี้จริง น่ากลัวจริง หวังว่าสนุกกันนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ แต่โทษนะตะกี้ใครจิกกูวะโคตรเจ็บเลย น่า ว่ะ จะดีมนะ โมเมนต์กลัวก็กลัว เจ็บก็เจ็บแบบโอ๊ยหลายอย่างแล้วเกิน ฮัลโหล พ่อป๋อง พี่ป๋องสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับเด็ก พ่อทำอะไรอยู่จ๊ะ ๆกำลังจะไปจัดรายการตอน5 ทุ่มที่ FM 99 จ้า โอเค พ่อมีคนช่วยขับรถหรือเปล่าหรือพ่อต้องขับเองหนูส่งเพื่อนๆไปช่วยขับไหม จัดมาเลยนะ พ่อหนูอยากรู้ว่า พ่อเล่าเรื่องผีให้คนมาฟังเรื่องผีหรือว่าให้คนแบบโทรมาเล่าขนาดเนี้ยกลัวผีไหมจริงๆแล้วอะ เป็นคนกลัวผี อ้าวเหรอ เป็นคนตกใจ เอ้าแต่พ่อก็ฟังไปเรื่อย นั่น เลย น่ะ นะ ดิ ไม่หรอกมันชอบฟังตั้งแต่เด็กแล้วอ่ะที่ชอบดูละครผี ชอบดูหนังผี งั้นพ่อเล่าเรื่องที่ใกล้เคียงว่าเจอผีที่สุดให้ฟังหน่อยได้ไหมหรือเรื่องที่พ่อว่าน่ากลัวที่สุดในชีวิตที่เคยเจอ ก็ได้ ตอนนั้นเนี่ยจัดรายการเองคนเดียวทุกอย่างหมดเลย ไม่มีผู้ช่วยไม่มีคนสกรีนเรื่องก็มีสายหนึ่งรับเสร็จปุ๊บเนี่ยเป็นเด็กผู้ชายโทรมาเล่าคือมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยพ่อแม่เขาไปงานศพคุณยายข้างบ้านที่เสียไปแล้วเขาต้องอยู่คนเดียว แล้วพอศพตอนดึกเนี่ยประมาณสัก3-4 ทุ่มอ่ะเขาก็ยังเสียงคนเคาะเขาอ่ะอยู่บ้านเป็น10 แถวอ่ะเพราะไม่ในงานศพคุณยายข้างบ้านนี่หว่าเฮ้ยหรือคุณยายจะมาว่าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็กล้ากลัวๆเขาก็เดินลงจากข้างล่างมาแล้วก็ไอเสียงที่เคาะนี่ก็หายไปแล้วเขาก็เดินไปตรงประตูหน้าบ้านที่เป็นไอประตูเหล็กเขาก็เห็นน้ำเหลืองๆอ่ะไหลเข้ามาในบ้านไอ้น้องคนนี้ที่มันโทรมาเล่าเนี่ยมันก็ตกใจมันก็เปิดประตูขึ้นไปปรากฏว่าสิ่งที่มันเห็นก็คือข้าวแกงกะหรี่ไก่มันตกลงมา
จากที่พ่อกับแม่เขาแขวนไว้ให้เพราะพ่อกับแม่เนี่ยจะไปงานศพยาย ปูนานมากเลยนะ ปูดีนะ ปูนะปูดีนะ ปูดีจริง เราเรียกว่าผีแกงกะหรี่ไก่ อ๋อผีแกงกะหรี่ไก่ขอบคุณมากเลย ขอบคุณนะคะพี่ปอขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากค่ะ กูว่าเราพอแค่นี้ดีกว่า กูว่าถึงเวลาที่ต้องไปนอน แป๊บนึ แล้ว ง เพราะว่ากูหลอนมาก มึงหยุด กูเข้าใจมึงว่ามึงกลัว กูก็กลัวเหมือนกัน แต่ที่กูกลัวมากกว่าผีคือกูกลัวไม่สวยจ้ะ มึงรู้ไหมเวลากลางคืนนะมันเป็นเวลาที่ผิวของเราอะฟื้นฟูได้เร็วที่สุด เชื่อ ที่สุดมันคือเวลาที่ผิวพักผ่อนได้แบบรีชาร์จอะ ได้เดี๋ยวกูมาร์กหน้าแล้วกูไปนอนเลยกูเอามาร์กหน้าออกมาละ มึงคือกูเข้าใจว่ามึงอะก็จะโฟกัสหน้าเพราะหน้ามึงต้องออกกล้อง คือหน้าบาง ใช่ วงบางอะไร ก็ต้อง ย่ มาร์กหน้า โเคแหละ แต่ว่าหน้าอย่างเดียวมันไม่พอแล้วเราอายุเยอะขึ้นแล้วเราต้องดูแลทั้งหน้าทั้งตัว แล้วเด็กๆก็เหมือนกันคืออย่าละเลยผิว คือยิ่งแก่ก็จะยิ่งแบบดูแลได้ช้าลง กูนะคะใช้สิ่งนี้ค่ะมึง สิ่งนี้ก็คือวาสลีนกลูตาไฮยาโอเวอร์ไนท์เรเดียนซ์รีเพร์ซึ่งบอกเลยว่าตัวเนี้ยเป็นไนท์บอดี้โลชั่นตัวใหม่ล่าสุดที่ very work ดีมแต่กูพูดจริงๆนะว่าเนี่ยเขาดีจริงๆเพราะว่าความเข้มข้นของเขาว่าเท่ากับมาร์ก10 แผ่น คือมาร์กบนหน้ามึงอะ10 แผ่นเนี่ยอยู่ในนี้ ใช่ เนื้อเขามันเบา มันจะไม่แบบเหนียวเหนอะหนาเกาะผิว ใช่ดูสิ ฉันจะลองด้วย เป็นไงเป็น เธอไม่นะฉันรู้สึกว่ามันเป็นแบบเจลลี่แต่ว่าเนื้อเข้มข้นอยู่นะ ถูกต้องมัน มีความเข้มข้น ไม่เนินหนาที่สำคัญคือไม่เนินหนาคือปกติอ่ะไม่ชอบทาเพราะว่าแบบรู้สึกว่าแบบเดี๋ยวติดชุดนอนชุดนอนอันนี้คือไม่เนินหนาเลย กูบอก ได้ แล้ว เลย สิ่งที่กูเลือกสรรมาให้พวกมึงคือสิ่งที่ดีที่สุด และสิ่งที่เขามีก็คือไฮยาลูรอนคูณ อืม 10 คือเติมน้ำให้ผิวแบบฉ่ำกว่านี้ไม่ได้อีกแล้ว มีอีกอันนึงคืออะมิโนเปปไทด์คอมเพล็กซ์อีกคูณ 10 ก็คือคูณ 10 คูณเยอะ ก็ มา คือก ทำให้ผิวเนี่ยกระจ่างใส ฟื้น อ่อ ฟู น ให้ผิว เยา แล้วยังไม่พอมึง ทำไม เขามีสิ่งนี้ที่เรียกว่ากลูตาโกลคือให้ประสิทธิภาพมากกว่าวิตามินซีถึง 10 เท่า ลดเลย คืนเนาะเพราะว่าเขาเขียนว่า overnight Overnight radiance repair แต่ถ้าสมมติกลางคืนไม่พออยากมีกลางวันนี่เลยค่ะ มีสูตรกลางวันมาให้ด้วย นี่นะคะ อ๋อมี flawless กลางวัน glow แล้วก็ Divya radiance สำหรับกลางวันด้วย ก็คือสามารถดูแลผิวได้ทั้งกลางวันกลางคืนนั่นแหละ โอ้ยเลิศมากฉันจะไปจัดทั้งสองเลยทั้ง เออ กลางวันทั้ง ทั้ง กลาง กลางคื คืน น ไปเลย อ่ะ แต่ว่าตอนเนี้ยกูพูดจริงนะมึงก็มาร์กมาร์กหน้าไปด้วยก็ได้ หรือมึง ทำไม จะเอาออกก็ได้กูก เอา ลัว ออกเหอะไอ้ดีมเอาออกมึงจะได้มีสมาธิในการฟังเรื่องผีเอาออกไปก่อน ไม่ใช่มันหรอกกู กู เนี่ นี่ ย แหละ ไม่งั้นเดี๋ยวกูมองหน้า หันมาแล้วตกใจเหรอ ตกใจ อ่ะไปฟัง ยังไม่ครบนาที เรื่อง เลย อื่นกันต่อ บ่นอีก สวัสดีค่ะ คุณอะไรคะ ชื่อกุ๊กไก่ค่ะ เรื่องราวเป็นยังไงคะ เหตุเกิดเมื่อหลายปีมาแล้วค่ะ เรากับเพื่อนอะไปประชุมกันที่ต่างจังหวัดอะค่ะ ด้วยความที่แบบบริษัทเราอะมันไม่ได้มีงบประมาณเยอะอะเนาะ เราก็เลยแบบไปเข้าพักโรงแรมที่ค่อนข้างเก่า แล้วก็เป็นเหมือนกึ่งคล้ายๆเหมือนร้านนานิดนึง ค่ะ นอนห้องเดียวกันนะคะแต่ว่าคนละเตียง มันมีอยู่วันหนึ่งค่ะ ที่แบบก็นอนกันอยู่ด้วยกันนี่แหละค่ะ ก็เราอะต้องออกไปตอนตี 5แต่เพื่อนต้องออกไปตอน7 โมง ก็เลยตั้งนาฬิกาปลุกไว้ ประมาณสักตี 3อะค่ะ เราอะได้ยินเสียงเหมือนเสียงนาฬิกาปลุกเป็นเสียงเพลง แต่จำไม่ได้นะว่ามันคือเพลงอะไร แต่ว่าเป็นเสียงเครื่องดนตรีอะไรอย่างเงี้ย เราก็คิดว่าเอ้าเราไม่ได้ตั้งเพลงนี้อะไรอย่างเงี้ยทำไมมันถึงดังอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่าเป็นของห้องอื่น ก็เลยนอนต่อไม่ได้คิดอะไร10 นาทีต่อมาได้ยินเสียงเป็นแบบฟึดแต่ก็พยายามจะหาว่าเสียงมาจากตรงไหนอะไรเงี้ย ก็มองไปรอบห้องก็ยังไม่มีจนรอบ2อะค่ะ มันเป็นเสียงเดิมเลย แต่ว่ามันยาวขึ้น มันเป็นเสียงแบบฟึดอยู่ตรงปลายเตียงแล้วเรามั่นใจมากว่าเราอะได้ยินเสียงก็เลยลุกขึ้นมาดูว่ามันแบบสรุปแล้วมันเป็นเสียงอะไรกันแน่อะไรเงี้ย มองไปอะค่ะ มันเป็นเสียงกระเป๋า เสียงกระเป๋าเหรอคะ ใช่กระเป๋าลากแล้วเราก็เห็นกับตาว่าซิปมันถูกรูดอยู่จนกระทั่งเราก็เลยบอกว่าโอเคถ้าแบบนี้ไม่ได้แล้วนะเพราะว่าอย่างเนี้ยคือไม่ได้นอนแล้วบอกว่าขอนอนได้ไหมอะไรเงี้ยก็เลยหลับไปอีกรอบหนึ่งสรุปคราวนี้คือมาแบบเหมือนผีอำอะเหมือนแบบหายใจไม่ออกอะไรเงี้ยแล้วก็พยายามจะลืมตาใช่ไหมแล้วสิ่งที่เห็นก็คือแบบไม่ใช่คนอะมันแบบมันเป็นอะไรก็ไม่รู้อะคราวนี้ก็เลยลองปลุกเพื่อนก็บอกว่าไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยอะไรเงี้ยเหมือนแบบเป็นสิ่งที่เราแบบคิดขึ้นมาเองหมดเลยประมาณนี้คือเพื่อนแบบไม่ได้แบบอะไรเลยอะไรเงี้ยเหมือนแบบเคยมีแม่บ้านเสียอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ประมาณนี้ค่ะ โอ้ยคุณน่ากลัวตะกี้ด้วยขอโทษนะคะ คือน้องทีมงานกดแก้มกดกิ่งค่ะ ไม่ใช่ไหมอาหารมาส่ง อ่านมาส่งอะไรอย่างก็เลยกดกิ่ง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมาก
คนนี้คนสุดท้ายของวันนี้ สายสุดท้ายแล้ว นะคะ สวัสดีค่ะคิดถึงจังเลยค่ะ พี่มาขวัญสวัสดีค่ะ นี่คือรุ่นพี่ที่คณะเรานะคะ อีกหนึ่งท่าน ซึ่งต้องบอกแบ็คกราวด์ของคุณมาขวัญก่อนว่าคุณมาขวัญเนี่ยเป็นคนที่มีเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับตลอดเวลา เรื่องที่พี่จะเล่าเนี่ยอยากให้ทุกคนฟังแล้วก็เปิดใจ explore ความมหัศจรรย์โลกนี้ขึ้นอย่างนี้ได้ไหม โลกนี้มันอาจจะมีอะไรมากกว่าที่เรารู้อีกเยอะมากมากๆเลยเรื่องที่พี่จะเล่าเนี่ยเป็นการแบบเห็นผีหมู่คน60 คนได้รับรู้พร้อมกันจำนวนมากอะแบ็กสตอรี่คือมันมี1 คนที่เห็นผีหนักกว่าพี่อีกอะสมมติน้องเขาชื่อนัตตี้แล้วกัน อีพี่ โอเค กับอีกคนในเนี้ยเป็นเหมือนร่างทรงอะเหมือนเขาฝึกคาถาอาคมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีพี่เราอะไปเลี้ยงฉลองที่กระบี่คิดว่าจะลงสปีดโบ๊ทไปเกาะพีพีกันเรามีกัน60 คนเช้าที่เรากำลังจะลงเรือแม่พี่นั่งสมาธิแล้วเห็นว่าปู่พี่ที่เสียไปแล้วอ่ะมาบอกว่าอย่าให้ลูกลงเรือ เพราะว่าวันเนี้ยเขาจะมาจมเรือแล้วเพื่อนลูกกับลูกอ่ะจะตายประมาณ24 คนพอออกจากสมาธิแม่พี่ก็เลยเหมือนพยายามโทรมาขยันขยอพี่ว่าอย่าลงเรืออะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ดื้อพ่อดื้อแม่มากแบบโมโหอ่ะอะไรวะเราจะไปเที่ยวกับเพื่อนอ่ะแม่พี่เขาก็นั่งรถจากสุราษฎร์มาอย่างรวดเร็วเพื่อจะไปลงเรือกับเรา หุย เพราะว่าเขารู้ว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นแน่ๆไอ้น้องที่เห็นผีเนี่ยที่สมมติว่าชื่อนัตตี้อ่ะมันกำลังจะขึ้นเรือแล้วอยู่มันก็กรี๊ดเว้ยวิ่งกลับที่พักไปเลยแล้วก็ร้องไห้ตัวสั่นแล้วไม่ยอมบอกใครว่าอะไรแกเราก็เลยทิ้งมันไว้ที่ฝั่งคือก็รำคาญนะมึงร้องอะไรแล้วก็พูดออกมาสีอะไรอย่างเงี้ยแล้วบอกว่าพอถึงเกาะพีพีอ่ะแกแม่ก็บอกว่าขอร้องขึ้นเรือเลยแบบเชื่อแม่สักครั้งในชีวิตนี้แล้วพี่ก็โมโหเพราะว่าเราเพิ่งลงแค่ไม่ถึง15 นาทีเพื่อนยังซื้อโรตีอะไรกันอยู่เลยแต่ช่วงที่เพื่อนที่เขาเป็นแบบประธานเหมือนเขาเห็นหน้าแม่เขาบอกว่ากลับก็ได้มึงแบบว่ามันก็จะเย็นแล้วอะไรอย่างเงี้ยพอตอนขึ้นเรือนั่นแหละเรื่องก็เกิดแกฟ้าที่ใสอ่ะอยู่กลายเป็นพายุแบบรุนแรงมากแต่ว่าคนขับสปีดโบ๊ทหน้าเสียแล้วอ่ะแล้วแม่พี่ก็เริ่มนั่งสมาธิสวดมนต์แล้วพี่ก็หันไปเห็นเพื่อนที่เป็นร่างทรงอีกคนที่เป็นผู้ชายอ่ะสวดมนต์ไม่หยุดพี่ก็เลยสังหรณ์ไม่ค่อยดีแล้วเขาก็ขับมาจนถึงฝั่งได้แล้วแม่พี่ก็เป็นลมเลยที่ฝั่งอะไรเงี้ยจนกลางคืนอ่ะแม่นั่งคุยกับพวกเรามันอยู่3-4 ห้องใช่ปะแล้วทุกคนที่มีพลังอยู่คนละห้องแล้วแม่ก็เล่าหมดเลยว่าเมื่อเช้าแม่ฝันว่าปู่มาบอกว่าเดี๋ยวจะมีคนมาคว่ำเรือแล้วแม่ก็บอกชื่อได้ด้วยว่าจะเป็นใครแล้วแม่ก็ร้องไห้ไอ้น้องที่เป็นร่างทรงอ่ะมันเดินมาจากห้องอื่นแล้วก็พูดของมันขึ้นมาลอยๆว่ารู้ไหมว่าวันนี้มีผีเป็น20 ตัวเลยตามเรือกลางทะเลเนี่ยแม่กับคนนี้เขาไม่ได้คุยกันแล้วช็อตที่ทุกคนร้องไห้คือช็อตที่น้องที่วิ่งไปคนแรกอ่ะคือน้องเขาก็เก็บตัวในห้องไม่ยอมคุยกับใครแล้วเหมือนเพื่อนน้องเขาอ่ะออกมาจากห้องนั้นก็พูดขึ้นมาลอยๆเหมือนกันว่ามิวอ่ะมันจะขึ้นเรือเราเห็นแม่ย่านางอ่ะบอกว่าลงไปจากเรือเดี๋ยวจะคว่ำเรือให้คนตาย24 คนโอ้โหมันเป็นเรื่องที่ทำให้พวกพี่สนิทกัน พี่ม้าฝากอะไรถึงคนดูหน่อยแบบในฐานะที่อยู่ขอ อยู่ ใช้คำวงการผี อยู่ ว่า กัน ให้แบบว่ามีสติใช้ชีวิตอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอยากแนะนำให้คนทำอะไรกันไหมอะไรเงี้ย เอาพูดจริงๆนะแบบพูดจริงๆเลยณเวลาเนี้ยจริงๆโลกมนุษย์กับโลกวิญญาณเนี่ยมันถูกแยกออกจากกันถูกปะแต่ตอนเนี้ยมันเหมือนทุกอย่างมันไม่สมดุลแล้วคนอย่างพวกพี่ที่เห็นผีหมอบีหมอปลายหรือแม่แบบจริงๆเราแค่เป็นคนตรงกลางระหว่าง2 โลกเพื่อช่วยสื่อสารเจรจาหรือพูดคุยให้ทั้ง2 โลกพลังงานมันสมดุลรบกวนกันเพราะที่จะแนะนำอะไรทุกคนได้ที่รู้สึกว่าพยายามทำจิตใจตัวเองให้ดีให้แข็งแกร่งคือเรื่องผีสุดท้ายอ่ะถ้าเรามีพลังมากกว่าเขาถ้าเราไม่ยอมถ้าเราไม่ให้ยังไงเขาก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าร่างกายเรามีครบกว่าถ้าเกิดเราแข็งแกร่งมากพอแล้วพอจะเผื่อแผ่ได้ก็เผื่อแผ่ให้เขาหน่อยเพราะว่าที่โลกนั้นทรมานจริงๆ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ดีจ้า จบแล้ว มีเรื่องอะไรที่ต้องมารับรู้ อ่ะ มึงจะนอนนี่กับ นอนอะไร เฮ้ย เรามานอนกันเลยดีกว่า ฝากช่องก่อนจะไปนอนอ่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องก้อยนัตตี้ดรีมนะคะ และที่สำคัญอย่าลืม แฟนเพจ Facebook ค่ะ ก้อยเวนวักนัตตี้เวนวักดรีมนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือคอมเมนต์มาเล่าได้ อันนี้บางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองเคยเจออะไรที่มันแบบว่า ใช่ ส่วนตัวหรือ อยาก ว่า จะแชร์ประสบการณ์ก็ คอมเมนต์เล่ามาเลย ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปอ่าน เรื่องไหนที่แบบว่าคนแบบชอบเยอะที่สุดเนี่ยเผื่อๆก็มีรางวัลให้ เผื่อจัดเสร็จชั้น2 โอเค อ่ะ งั้น นอน ตอนนี้ นะ ไปนอนกันละค่ะบุยบุยกุ๊ดไนท์ได้ไง นอนดีกว่า มึง กูฝันมึง อ๋อ
ฝันว่ามีโปรโมชั่นที่วัดสันจริงตรวจกลางวันอะ300 ml อะเหลือ 159 ถูกมาก โอเวอร์ไนท์เรเดียนรีแพ็คก็ลดเหมือนกัน 259 เหลือ 179 บาท เฮ้ย กูได้ยินมาว่าแคมเปญพิเศษเนี่ยมีตลอดแล้วบอกเลยว่าพิเศษมากๆ เพราะฉะนั้นต้องติดตามกันนะจ๊ะ นี่ค่ะที่วัดสันโปรโมชั่นจัดเต็มตลอดพิเศษ ใช่แล้ว อุ้ยผิวมึงนิ่มอ่ะ เฮ้ย ผิวมึงชุ่ม ทุกคนตื่นมาแล้วผิว ผิวดี เลย จริง เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่าพิเศษสุดๆไปจัดกันนะจ๊ะ ๆ ไปค่ะ ตื่นนอนได้แล้วอันนี้มันเช้าแล้ว กูจะมีทอดไข่ดาวให้พวกมึงกิน